หลักการเทสไวน์แบบ3 ดอดูดมดื่มคืออะไรเดี๋ยวคลิปนี้รู้กันครับสวัสดีครับผมโน้ตจากโซเซล่าไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแชร์เคล็ดลับนะครับในการเทสไวน์แบบมืออาชีพนะครับที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับโดยที่ขั้นตอนเนี่ยง่ายดายมากๆแล้วก็จะทำให้ไวน์ที่คุณดื่มนะครับแก้วต่อไปเนี่ยรสชาติดีขึ้นแน่นอนดอแรกนะครับก็คือการดูนะครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญมากๆในการเทสไวน์นะครับถามว่าการดูเนี่ยบอกอะไรเราได้บ้างนะครับอย่างแรกก็คือสามารถบอกสีของไวน์ได้นะครับว่าเบสิกเลยก็คือเป็นไวน์ขาวไวน์โรเซ่หรือไวน์แดงนะครับนอกจากนั้นนะครับสีของไวน์ยังสามารถที่จะบอกใบ้ว่าไวน์ตัวนั้นเนี่ยมันทำจากองุ่นพันธุ์อะไรได้อีกด้วยนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับมันจะมีพันธุ์องุ่นนะครับถ้าเป็นไวน์แดงเนี่ยจะมีพันธุ์อย่างชีราสนะครับอย่างเมาเบกหรือคาร์บาเน่นะครับที่เป็นองุ่นที่เปลือกค่อนข้างหนานะครับเวลาทำไวน์ออกมาเนี่ยไวน์จะเป็นสีค่อนข้างเข้มนะครับลอกออกไปทางโทนม่วงนะครับและสีค่อนข้างลึกนะครับหรือว่าถ้าเป็นไวน์ที่องุ่นเปลือกบางนะครับอย่างพิโรนัวเป็นต้นนะครับก็คือสีของมันเนี่ยก็ออกไปทางสีแดงนะครับแล้วก็สีก็จะไม่ลึกมากเท่าไหร่นะครับหรือว่าจะเป็นองุ่นอย่างเนปเปียโรเนี่ยมันจะเป็นองุ่นที่สีออกจางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้นะครับว่าองุ่นแต่ละชนิดเนี่ยมันทำไวน์ออกมาแล้วสีมันออกมาประมาณไหนนะครับเราก็สามารถที่จะเดาได้ว่าเฮ้ยสีประมาณนี้มันน่าจะเป็นองุ่นพันธุ์อะไรได้บ้างเป็นต้นนะครับรวมไปถึงไวน์ขาวด้วยนะครับอย่างริสลิงเนี่ยเป็นต้นเวลาทำไวน์ออกมานะครับแรกๆเนี่ยมันจะเป็นสีที่ค่อนข้างจางแล้วก็ใสมากๆคือเป็นเหลืองจางๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นชาโดเน่นะครับเวลาทำไวน์ออกมาเนี่ยสีมันก็จะเหลืองกว่าจะลึกกว่าจะเข้มกว่านะครับทีนี้เคล็ดลับในการดูสีของไวน์เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือแสงต้องเพียงพอนะครับแล้วก็เวลาเราจะดูสีเนี่ยเราจะต้องดูเทียบกับฉากหลังที่เป็นสีขาวนะครับเพราะถ้าเราไปดูเทียบกับฉากหลังที่เป็นสีอื่นนะครับไวน์สีของไวน์ที่เราเห็นเนี่ยมันจะไม่ใช่สีที่แท้จริงแล้วนะครับแล้วก็เวลาเราดูเนี่ยเราก็คือจะเอียงแก้วนิดนึงนะครับแล้วก็จะส่องน้ำไวน์เข้าไปกระทบกับฉากหลังที่เป็นสีขาวนะครับเพื่อดูสีของไวน์ว่าโทนมันออกไปโทนไหนแล้วก็ความลึกความเข้มมันมากน้อยขนาดไหนทีนี้นอกจากพันธุ์องุ่นแล้วเนี่ยสีของไวน์ยังบอกอายุของไวน์ได้อีกด้วยอันนี้ต้องแยกเป็นไวน์ขาวไวน์แดงนะครับสำหรับไวน์ขาวนะครับไวน์ขาวในเวลาทำออกมาไวน์ยังอายุไม่เยอะนะครับไวน์เนี่ยจะสีค่อนข้างจางนะครับแต่ว่าผ่านเวลาไปนะครับไวน์ก็จะมีอายุมากขึ้นมีเอจจิ้งมากขึ้นตรงเนี้ยสีของไวน์มันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับถามว่าเพราะอะไรอันนี้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับกับการที่เราเวลาเราทุกคนคงเคยปอกแอปเปิลใช่ไหมผ่าแอปเปิลทิ้งไว้ปุ๊บจากเนื้อขาวๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลขึ้นเรื่อยๆตรงนี้ก็เพราะว่าออกซิเจนเนี่ยมันไปทำการออกซิไดซ์นะครับไปทำปฏิกิริยากับเนื้อของแอปเปิลทำให้สีมันคล้ำลงอันนี้ก็คือกระบวนการที่เกิดขึ้นในไวน์ขาวเลยไวน์ขาวนะครับพอมีเอจจิ้งมากขึ้นโดนออกซิเจนมากขึ้นไวน์มันก็จะโดนออกซิไดซ์และสีมันก็จะเข้มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนไวน์แดงเนี่ยจะตรงกันข้ามนะครับไวน์แดงตอนที่ยังเด็กๆเนี่ยมันจะสีเข้มจะสีลึกมากนะครับเป็นสีม่วงเข้มหรือสีแดงเข้มเลยแต่เมื่อเวลาผ่านไปไวน์มีเอจจิ้งมากขึ้นเริ่มแก่มากขึ้นนะครับสีมันจะจางลงเพราะตรงนี้มันเกิดกระบวนการอีกหนึ่งกระบวนการก็คือเม็ดสีที่อยู่ในน้ำของไวน์นะครับเมื่อเวลาผ่านไปมันจะจับกันเป็นโมเลกุลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งนะครับโมเลกุลมันใหญ่จนที่มันไม่สามารถลอยน้ำได้แล้วมันก็จะตกลงมาเป็นตะกอนไวน์แดงนะครับแล้วก็สีมันก็เลยจะจางลงนอกไปจากกระบวนการที่เม็ดสีมันจับตัวกันเป็นโมเลกุลที่ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับไวน์แดงเนี่ยก็โดนออกซิไดซ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นสังเกตก็คือเวลาไวน์มันมีอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสีนะครับจากสีม่วงนะครับเป็นสีแดงนะครับแล้วมันก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลมากขึ้นเรื่อยๆตรงนี้ก็คือเป็นกระบวนการออกซิไดซ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับกระบวนการเม็ดสีโดยสรุปก็คือสามารถบอกประเภทของไวน์ได้นะครับบอกพันธุ์องุ่นได้นะครับแล้วก็สามารถบอกใบ้ในเรื่องอายุของไวน์ได้อีกด้วยดอที่2นะครับก็คือการดมนะครับตรงนี้เรียกว่าเป็นขั้นตอนที่เกือบจะสำคัญที่สุดในการเทสไวน์เลยก็ว่าได้นะครับในปากเรารสชาติที่เราสามารถรับได้ด้วยลิ้นเนี่ยมันมีเพียงไม่กี่รสชาตินะครับถ้าโดยสรุปง่ายๆก็คือจะมีรสชาติหวานนะครับเปรี้ยวนะครับแล้วก็
เผ็ดนะครับเค็มนะครับแล้วก็จะมีอูมามินะครับที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะมีเรื่องของความขมนะครับก็คือจะมีรสชาติประมาณ 5-6 รสชาติที่เราสามารถรับรสได้นะครับแต่ว่าผมเปรียบเทียบง่ายๆคือถามนะครับว่าอย่างเวลาคนไทยเรากินแกงนะครับกินแกงเขียวหวานกินแกงมัสมั่นกินแกงพะแนงถามว่าเวลาเรากินแล้วเราแยกแยะได้ยังไงเราแยกแยะได้จากกลิ่นที่เราได้รับมัสมั่นมียี่หร่าใช่ไหมครับพะแนงมีใบมะกรูดนะครับแล้วก็แกงเขียวหวานมีใบโหระพากลิ่นเนี่ยถึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่เราจะรับรู้รสชาติได้อย่างเต็มที่ถ้าเราอยากจะรับรู้รสชาติของไวน์ให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็เต็มคุ้มค่าคุ้มราคานะครับก็คือเราจะต้องพยายามฝึกจมูกของเราให้สามารถแยกแยะกลิ่นที่เรามักจะเจอในไวน์ให้ได้ดีถ้าถามนะครับมือใหม่เนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับการดมมากที่สุดนะครับเพราะเรื่องของรสชาติเนี่ยมันง่ายเรื่องของบอดี้เรื่องของความฝาดเนี่ยมันง่ายนะครับแต่เรื่องของกลิ่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนแต่ละคนนะครับมีประสบการณ์ต่างกันตั้งแต่เกิดมาเรียนเราได้กลิ่นต่างๆกันเป็นต้นว่าคนไทยใช่ไหมเราก็จะคุ้นเคยกับกลิ่นของมะม่วงกลิ่นของลิ้นจี่กลิ่นของทุเรียนนะครับซึ่งกลิ่นพวกนี้ถ้ามันมีอยู่ในไวน์เนี่ยเราก็สามารถจะแยกแยะได้อย่างรวดเร็วแต่อย่างถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยครับเขาก็จะไปคุ้นเคยกับพวกพีชใช่ไหมครับลูกเนกทารีนหรือว่าพวกเครื่องเทศพวกไบไทม์พวกเครื่องเทศยุโรปต่างๆนานานะครับพวกนี้คือเขาก็จะได้กลิ่นพวกนี้เร็วกว่าของเราทีนี้การที่เราจะดมนะครับและได้กลิ่นแล้วบอกได้ว่ามันเป็นกลิ่นอะไรมันไม่ได้เป็นเรื่องของประสบการณ์เท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นเรื่องของความจำกลิ่นซึ่งถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือมันจะยากกว่าเรื่องของสีมากคนเราเวลาดูสีปุ๊บแดงเหลืองส้มเนี่ยมันแยกแยะกันได้ชัดเจนมากแต่พอเป็นเรื่องของกลิ่นปุ๊บความจำเราจะเลือนลางกว่าเยอะมากเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครเนี่ยอยากจะเรียกว่าจมูกไวน์แล้วก็สามารถจะดมไวน์แล้วก็แยกแยะกลิ่นในไวน์ได้ดีๆเนี่ยผมมีเคล็ดลับก็คือสเต็ปแรกนะครับเราต้องพยายามแยกแยะกลิ่นของไวน์เป็นกลุ่มใหญ่ๆก่อนยกตัวอย่างก็คือไวน์ตัวนี้มีกลิ่นผลไม้เยอะหรือว่าไวน์ตัวนี้มีกลิ่นของดอกไม้นะครับหรือไวน์ตัวนี้มีกลิ่นของเครื่องเทศหรือไวน์ตัวนี้มีกลิ่นอื่นๆที่ไม่ใช่ดอกไม้ผลไม้แล้วก็เครื่องเทศนะครับแล้วมันจะง่ายขึ้นตรงนี้ส่วนใหญ่คือคนก็จะเห็นพ้องต้องการว่าไวน์ตัวนี้ฟรุตตี้ไวน์ตัวนี้ออกดอกไม้หลังจากนั้นนะครับเราก็จะแยกแยะต่อไปว่าไอ้กลิ่นผลไม้นะครับที่เราได้กลิ่นเนี่ยมันเป็นกลิ่นผลไม้ประเภทไหนเป็นต้นว่าใช่แอปเปิลไหมนะครับใช่ลามไหมใช่มะม่วงไหมผลไม้สุกแบบ tropical fruit หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องเทศเราก็จะแยกแยะต่อไปว่าเป็นพวกเครื่องเทศเขียวๆหรือเป็นเครื่องเทศฉุนๆอย่างพวกพริกไทยเป็นต้นนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่เราค่อยๆเริ่มจากกลุ่มใหญ่ๆแล้วก็ย่อยลงไปเทเลนิดนะครับทีนี้เคล็ดลับอีกอันนึงที่สำคัญมากๆก็คือเราจะต้องพยายามหัดดมเยอะๆเพื่อที่จะสร้างคำศัพท์เพื่อที่จะสร้างaroma memory ของเรานะครับเป็นต้นว่าเราเจอว่าwine critic ชอบเขียนว่ากลิ่นไวน์เนี่ยมีกลิ่นของ pepper กลิ่นของพริกไทยนะครับผมก็แนะนำว่างั้นก็เข้าครัวนะครับแล้วก็ไปดมกลิ่นพริกไทยแล้วก็พยายามจำให้ได้ว่าอันนี้คือกลิ่นพริกไทยนะครับหรือว่าเราจะไปเราชอบดื่มไวน์ขาวใช่ไหมมักจะมีกลิ่นของลามกลิ่นของแอปเปิลใช่ไหมครับเราก็ไปซื้อลามมาไปซื้อแอปเปิลมานะครับแล้วเราก็พยายามดมพยายามจำว่าแอปเปิลมันกลิ่นอย่างนี้นะครับลามกลิ่นอย่างนี้มะม่วงกลิ่นอย่างนี้แล้วพอเราไปเจอกลิ่นพวกนี้ในไวน์นะครับความจำที่เราเคยเคยฝึกมาเนี่ยมันก็จะทำให้เรานึกออกได้ว่ากลิ่นเนี้ยโอเคเป็นลามเป็นแอปเปิลนะครับตรงนี้คือไม่มีทางลัดยังไงก็คือก็ต้องพยายามที่จะฝึกฝนตัวเองพยายามที่ฝึกฝนจมูกเพื่อให้เกิด aroma memory ขึ้นมาซึ่งนะครับคนที่สามารถแยกแยะกลิ่นได้แม่นนะครับก็คือจะเป็นข้อที่ได้เปรียบมากๆนะครับในการเทสไวน์แล้วก็ในการที่เราจะ enjoy กับไวน์ตัวนั้นๆนะครับเพราะว่าเราจะจำคาแรคเตอร์ของไวน์ได้ชัดเจนแล้วเราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าไวน์ตัวนี้มันกลิ่นอะไรดอสุดท้ายนะครับก็คือเป็นการดื่มในที่สุดเราก็จะได้ดื่มแล้วตรงนี้เนี่ยเราจะต้องแบ่งรสชาติที่เราได้ในการดื่มไวน์เนี่ยออกเป็น3ช่วงด้วยกัน
ช่วงแรกนะครับก็คือเป็นช่วง attack นะครับหรือช่วงที่ไวน์มันเพิ่งเข้าไปในปากเรานะครับตรงนี้เนี่ยเราจะได้รสชาติที่เราได้ชัดเจนมากก็คือพวกความเปรี้ยวความหวานความขมนะครับต่างๆนานานะครับช่วงที่2เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นช่วง mid palate ช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่อโรมาหรือกลิ่นของไวน์เนี่ยมันเริ่มขึ้นไปทางโพรงจมูกแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มidentify ได้ว่ารสชาติที่เราได้รับเนี่ยบวกกับกลิ่นเนี่ยมันเป็นรสอะไรบ้างเป็นต้นว่าเราเริ่มจะได้ช็อกโกแลตมาเราเริ่มจะได้สตรอเบอรี่เริ่มได้ราสเบอรี่เข้ามานะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่ mid palate แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่เราเริ่มจะคิดแล้วว่าบอดี้ของไวน์เป็นยังไงไลท์หรือฟูลบอดี้นะครับแทนนินเป็นยังไงเยอะไหมละเอียดไหมหยาบไหมนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่เราเริ่มคิดถึงบาลานซ์ของไวน์นะครับว่าไวน์ตัวเนี้ยมันมีอะไรที่มันแหลมไปหรือเปล่านะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับก็คือตอนจบตอน finish หรือว่าตอนเขาเรียกว่า after taste นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่หลังจากที่เรากลืนน้ำไวน์ลงเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นรสชาติกับกลิ่นที่มันยังค้างอยู่ยังกรุ่นอยู่ในปากเรานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะบอกว่าไวน์ที่ finish ยาวหรือ after taste ยาวเนี่ยมันจะเป็นไวน์ที่คุณภาพดีนะครับแล้วก็ราคาน่าจะสูงกว่าไวน์ตัวทั่วๆไปนะครับถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ากลิ่นเนี่ยรสชาติเนี่ยมันยังค้างอยู่ให้เรา enjoy กับมันให้เราสัมผัสกับมันหลังจากที่กลืนลงไปแล้วนะครับต่างกับไวน์ราคาถูกที่แบบคือกลืนกันปุ๊บก็คือจบเลยนะครับโดยเฉพาะแบบอย่างไวน์ที่แบบคุณภาพดีมากๆหลายตัวที่ผมเคยลองนะครับประสบการณ์ after taste เป็นอะไรที่แบบลืมไม่ลงจริงๆคือกลิ่นมันกรุ่นอยู่มันคลุ้งอยู่ทั่วปากแบบเคลือบแล้วมันเป็นกลิ่นที่แบบอ่อนๆหอมๆรสชาติที่มันค้างแบบไม่ยอมหายไปสักทีอันนี้คือแบบถ้าใครที่เคยดื่มมานะครับแล้วเคยเจอประสบการณ์แบบนี้รับรองว่าประทับใจแน่นอนสุดท้ายนะครับแถมอีก1ต่อนะครับก็คือคำว่าตรึกนะครับอันนี้ผมแถมให้เพราะว่าจริงๆคือหลังจากที่เราดูดมดื่มไปแล้วเนี่ยเราควรจะมานั่งคิดนิดนึงว่าเฮ้ยไวน์ตัวนี้เนี่ยเราคิดยังไงกับมันนะครับเป็นต้นว่าเราชอบไม่ชอบใช่ไหมครับแล้วก็คาแรคเตอร์หลักๆเนี่ยที่เราจำได้ของเขาคืออะไรเป็นต้นว่าเราจำได้ว่าเฮ้ยไวน์ตัวนี้เนี่ยแอซิดมันแบบสดชื่นมากแล้วก็กลิ่นหอมมากกับอีกตัวหนึ่งคือเป็นไวน์ที่แบบบอดี้มันแน่นนะครับแทนนินมันหนาแล้วก็ไวน์มันเต็มปากมากๆเป็นต้นตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนกับบทสรุปที่เราจะใช้ในการนิยามไวน์ตัวนี้เพื่อที่เราจะสามารถจำมันได้แล้วเราสามารถที่จะนึกได้ว่าเฮ้ยไวน์จากองุ่นพันธุ์นี้นะครับจากเขตนี้จากโปรดิวเซอร์คนนี้เนี่ยมันมีหน้าตาลักษณะและก็คาแรคเตอร์เป็นแบบไหนนะครับเพื่อที่อนาคตเราก็สามารถจะไปเปรียบเทียบกับไวน์ตัวอื่นแล้วก็สามารถที่จะ appreciate และก็ enjoy ไวน์ได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นเป็นยังไงบ้างครับกับเคล็ดลับ3 ดอบวก 1 ตอของผมก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับแล้วก็ได้ผลยังไงนะครับก็ลองมาแชร์กันได้นะครับในคอมเมนต์เลยแต่รับรองว่าถ้าใครฝึกนะครับอย่างจริงจังนะครับไวน์แก้วต่อไปของคุณเนี่ยมันจะอร่อยขึ้นเรื่อยๆแน่นอนแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ